ใครๆก็ชอบกินแตงโมหวานๆฉ่ำๆกันใช่ไหมครับแต่เคยสงสัยกันไหมว่าทำยังไงนะแตงโมที่ซื้อจากสวนเก่งๆถึงได้หวานอร่อยขนาดนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกการเดินทางของแตงโมกันครับตั้งแต่เป็นแค่เมล็ดเล็กๆจนกลายเป็นผลไม้ลูกยักษ์ที่ทุกคนรอคอยขอบอกเลยว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วเราจะมาดูเคล็ดลับกันแบบทุกขั้นตอนเลยครับก่อนอื่นลองมาดูตัวเลขนี้กันก่อนครับ93,000 กว่าตันโอ้โห นี่คือปริมาณผลผลิตแตงโมต่อปีในบ้านเราโดยประมาณนะครับ เป็นตัวเลขที่บอกได้ชัดเลยว่าแตงโมเนี่ยไม่ใช่แค่ผลไม้ธรรมดานะ แต่เป็นผลไม้ที่มีความสำคัญมากๆ ทั้งกับเกษตรกรแล้วก็เศรษฐกิจของเราเลยทีเดียว ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วถ้าเราอยากจะปลูกแตงโมให้ได้คุณภาพดีแบบนั้นบ้างล่ะ จะต้องทำยังไง เอาล่ะครับ เรามาติดตามการเดินทางของแตงโมไปพร้อมๆกันเลย ตั้งแต่เริ่มเตรียมดินจนถึงวันที่ได้เก็บผลหวานๆมากินกันครับ การเริ่มต้นที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ และสำหรับการปลูกแตงโมจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดก็คือ ดินครับ ดินเปรียบเสมือนบ้านหลังแรก ถ้าเราสร้างบ้านที่ดี แตงโมของเราก็จะเติบโตได้อย่างแข็งแรงแน่นอน นี่คือ 4 ปัจจัยหลักที่แตงโมเรียกร้องเลยครับ 1. คือแสงแดดแบบเต็มๆครับ แตงโมชอบแดดจัดๆครับ 2. คือดิน ต้องเป็นดินที่โปร่งๆหน่อย ระบายน้ำได้ดี ไม่ชอบน้ำขังแฉะ 3. คือค่า pH ของดิน ซึ่งตัวนี้สำคัญมาก เพราะมันมีผลโดยตรงกับการที่รากจะดูดซึมสารอาหารไปใช้ได้ดีแค่ไหน และ 4. คืออุณหภูมิอุ่นๆแบบบ้านเรานี่แหละครับ ถ้าเตรียม 4 อย่างนี้ให้พร้อมนะ ก็เหมือนปูพรมแดงต้อนรับแตงโมเลยเอาล่ะครับมาดูภาคปฏิบัติกันบ้างนี่คือ5สเต็ปง่ายๆในการเตรียมดินให้เพอร์เฟกต์เลยนะเริ่มจากเคลียร์พื้นที่ให้โล่งเตียนก่อนเลยจากนั้นก็ไถแล้วตากดินทิ้งไว้สัก2 อาทิตย์ให้แดดช่วยฆ่าเชื้อโรคในดินไปในตัวพอครบกำหนดก็ถึงเวลาเติมอาหารครับใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยรองพื้นลงไปแล้วก็ไถพรวนอีกรอบให้ทุกอย่างมันคลุกเคล้าเข้ากันดีสุดท้ายก็คลุมแปลงด้วยพลาสติกครับช่วยเก็บความชื้นป้องกันวัชพืชได้ดีมากทุกขั้นตอนนี้คือการวางรากฐานสำคัญทั้งหมดเลยพอเราเตรียมบ้านหรือเตรียมดินเสร็จแล้วก็ถึงคิวของพระเอกของเราแล้วครับนั่นก็คือการปลูกเมล็ดพันธุ์ให้ตื่นขึ้นมากลายเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงวิธีการปลูกเนี่ยหลักๆแล้วมีอยู่2แบบครับแบบแรกคือหยอดเมล็ดลงแปลงไปเลยตรงๆวิธีนี้ก็จะง่ายเร็วเหมาะกับคนที่มีพื้นที่เยอะๆกับอีกวิธีหนึ่งที่นิยมกันมากก็คือการเพาะในถาดหลุมให้เป็นต้นกล้าก่อนข้อดีของวิธีนี้คือเราสามารถคัดเอาเฉพาะต้นที่ดูแข็งแรงสมบูรณ์ที่สุดย้ายไปปลูกในแปลงได้ครับและนี่คือเคล็ดลับสำคัญที่ต้องดอกจันไว้ตัวโตๆเลยนะครับเรื่องการรดน้ำควรรดน้ำตอนเช้าครับเพราะต้นไม้จะได้มีน้ำใช้ไปทั้งวันแล้วใบก็จะแห้งทันก่อนจะมืดพยายามเลี่ยงการรดน้ำตอนเย็นๆหรือตอนค่ำเพราะความชื้นที่อยู่บนใบนานๆเนี่ยแหละครับเป็นตัวเรียกเชื้อราอย่างดีเลยพอต้นกล้าของเราเริ่มตั้งหลักได้แล้วก็เหมือนกับนักกีฬาที่ต้องเริ่มบำรุงร่างกายครับขั้นตอนต่อไปก็คือการเติมพลังด้วยปุ๋ยซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้เถาโตไวแล้วก็ให้ผลแตงโมที่มีคุณภาพก่อนจะไปต่อมาทำความเข้าใจเรื่องพื้นฐานนิดนึงเวลาเราเห็นตัวเลข3ตัวบนถุงปุ๋ย NPK มันคืออะไรมันคือสัดส่วนของธาตุอาหารหลัก3ตัวครับ N หรือไนโตรเจนตัวนี้ช่วยเรื่องใบเรื่องเถาให้เขียวสวยงาม P หรือฟอสฟอรัสช่วยบำรุงรากกับดอกแต่ตัว A ของเราสำหรับการปลูกแตงโมเลยก็คือ K หรือโพแทสเซียมครับตัวนี้แหละที่เป็นเคล็ดลับความหวานฉ่ำและลูกโตของแตงโมสไลด์นี้สรุปมาให้ดูง่ายๆเลยครับเหมือนเป็นตารางอาหารของแตงโมเลยช่วงแรกตอนเตรียมดินเนี่ยเราใช้สูตรเสมออย่าง15-15-15ไปก่อนเพื่อสร้างความพร้อมให้ต้นแต่พอต้นเริ่มเลื้อยเริ่มจะติดผลเราต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนมาใช้สูตรที่ตัวท้ายสูงหรือมีโพแทสเซียมสูงอย่าง13-13-21เพื่อเน้นบำรุงผลโดยตรงให้มันลูกใหญ่ขึ้นหวานขึ้นนี่แหละครับเคล็ดลับแน่นอนครับว่าการเดินทางย่อมต้องมีอุปสรรคในโลกของการปลูกแตงโมก็เหมือนกันอุปสรรคที่ว่าก็คือบรรดาศัตรูพืชแล้วก็โรคต่างๆที่จ้องจะมาทำร้ายแตงโมของเราครับนี่คือรายชื่อผู้ต้องสงสัยที่เจอบ่อยๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยต่างๆแมลงหวี่ขาวหรือที่น่ากลัวหน่อยก็คือแมลงวันเจาะผลทางที่ดีที่สุดคือต้องหมั่นเดินสำรวจแปลงบ่อยๆครับเจอเร็วจัดการได้เร็วความเสียหายก็น้อยลง
แต่ถ้าจะให้พูดถึงโรคยอดฮิตที่ชาวสวนแตงโมต้องเจอ ก็ต้องยกให้โรคราน้ำค้างเลยครับ มันเป็นโรคเชื้อราที่มากับความชื้น แล้วก็ระบาดเร็วมาก สัญญาณแรกที่ต้องสังเกตเลยคือ จะมีจุดสีเหลืองๆเกิดขึ้นบนใบครับ ลองดูภาพเทียบกันชัดๆเลยนะครับ ใบซ้ายคือใบที่ปกติ แข็งแรงสีเขียวสม่ำเสมอ แต่ดูใบขวาครับ เห็นจุดสีเหลืองๆเป็นเหลี่ยมๆตามแนวเส้นใบนั่นไหมครับ นั่นแหละครับ อาการของโรคราน้ำค้างเลยแล้วถ้าลองพลิกดูใต้ใบนะ อาจจะเห็นเหมือนฝุ่นๆหรือคุยๆสีม่วงๆด้วย ถ้าเจอแบบนี้คือใช่เลย ต้องรีบจัดการครับ แล้วจะป้องกันยังไงล่ะจำ3ข้อนี้ไว้ให้ดีครับ 1. ถ้าเจอต้นที่เป็นโรคแล้วต้องรีบถอนแล้วเอาไปทำลายทิ้งทันที อย่าปล่อยไว้ในแปลงเด็ดขาด 2. ย้อนกลับไปเรื่องดินครับ ต้องดูแลให้ดินระบายน้ำดีอยู่เสมอ และ 3. ข้อนี้สำคัญมากๆ คือการเริ่มต้นด้วยเมล็ดพันธุ์ที่ดี มีคุณภาพปลอดโรค การลงทุนกับเมล็ดพันธุ์ดีๆตั้งแต่แรกคุ้มค่าแน่นอนครับและแล้วหลังจากที่เราทุ่มเทดูแลเอาใจใส่ฝันฝ่าอุปสรรคต่างๆมาก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวรางวัลที่หอมหวานที่สุดนั่นก็คือผลแตงโมที่สุกได้ที่นั่นเองโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการเดินทางทั้งหมดของแตงโมก็จะใช้เวลาประมาณ65ถึง80วันก็คือราวๆ2เดือนกว่าๆครับจากวันที่เราเริ่มปลูกจนถึงวันที่เราได้ชื่นใจกับผลผลิตของตัวเองเป็นการรอคอยที่คุ้มค่ามากครับและเราจะรู้ได้ยังไงว่าแตงโมสุกแล้วนี่คือ4สัญญาณลับที่ชาวสวนเขาใช้ดูกันครับ 1. ให้ดูตรงส่วนที่แตงโมติดกับพื้นมันจะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเหลืองๆนวลๆ 2. ให้ดูที่หนวดหรือมือเกาะเล็กๆที่อยู่ใกล้ขั้วผมที่สุดถ้ามันแห้งเป็นสีน้ำตาลแล้วแสดงว่าเริ่มใช้ได้ 3. สีผิวของแตงโมจะดูด้านๆไม่มันวาวเหมือนตอนที่ยังอ่อนอยู่และข้อสุดท้ายนี่คลาสสิกสุดลองดีดหรือเคาะเบาๆดูครับถ้าเสียงมันทุ้มๆแน่นๆกลวงๆนะใช่เลยตัดได้เลยหวานฉ่ำแน่นอนครับเห็นไหมครับการปลูกแตงโมอาจจะมีรายละเอียดที่ต้องใส่ใจอยู่บ้างแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนเกินความสามารถเลยจริงๆแล้วมันเป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่น่าภูมิใจมากๆเลยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือการเดินทางของแตงโมตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เล็กๆสู่ผลไม้หวานฉ่ำลูกโตครับหวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนอยากจะลองลุกขึ้นมาสร้างสวนแตงโมในฝันของตัวเองดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ